สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับพี่น้ำหนึ่งด้วยนะคะสวัสดีค่ะอุ้ยเหมือนกลับบ้าน เขาเรียกว่าสู่กลับบ้านเก่า กลับบ้านเก่าแปลกแปลกแปลกบ้านเดิม บ้านเดิมโอเค คืนสู่เหย้าคืนสู่เหย้า คุ้นเคย โอเคค่ะ ก็ขอให้พี่น้ำหนึ่งแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนะคะชื่อทางการเกินวะ ว่ะ สวัสดีค่ะน้ำหนึ่งมิลินค่ะ โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราวของซีรีส์โซ่รักอาคานีเนี่ย ก็ขออัปเดตชีวิตการงานพี่น้ำหนึ่งหน่อยว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วก็นอกจากเป็นนางเอกไปแล้วเนี่ยไปทำอะไรมาบ้าง ช่วงนี้เหรอคะ ใช่ค่ะ ช่วงนี้ก็เรื่อยๆค่ะก็ช่วงนี้ก็จะเน้นเรื่องการแบบโปรโมทซีรีส์เป็นหลักนะเพราะตอนนี้ก็กำลังออนอยู่ด้วยอะไรเงี้ยก็จะเป็นการโปรโมทซีรีส์เป็นหลักแล้วก็มีการทำคอนเทนต์อื่นๆใดๆกับเพื่อนๆเซอร์ติสก็มีการทำคอนเทนต์อยู่สม่ำเสมอค่ะใช่ เห็นว่ามีไปรำถวายด้วย ใช่ ที่จังหวัดนครพนม ใช่ เป็นยังไงบ้างแล้วจุดเริ่มต้นมันมาจากอะไรบ้างคะ คือไปรำถวายองค์พ่อปู่ศรีสัตนคราชค่ะที่ ค่ะ จังหวัดนครพนมถ้าใครแบบเคยเห็นหรือเคยผ่านไปเที่ยวที่หนองคายก็จะเห็นว่าองค์พญานาคองค์สีทองๆใหญ่ๆตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงอะไรอย่างนี้ก็วันนั้นคือตื่นเต้นมาก คือจุดเริ่มต้นก็คือเป็นความบังเอิญมากๆคือวันนั้นไปวิ่งกับออนที่ไหนอะสวนเบญ สวนเบญ ใช่ก็คือไปวิ่งกันแล้วก็ไปเดินเล่นในงานหนึ่งที่เป็นงานเกี่ยวกับเหมือนเป็นงานโอท็อปงานศิลปะหัตถกรรมหรืองานพวกงานคราฟต์อะไรอย่างงี้คือตอนแรกอะเราจะไม่ได้เดินเข้าไปในงานนั้นแหละเราเลยคุยกับออนว่าเดี๋ยวมาพรุ่งนี้ละกันอะไรเงี้ยแต่ก็คุยกับออนว่าแต่ถ้าเรากลับไปแล้วอะเราไม่น่าจะได้มาแล้วนะก็เลยแบบเดินเข้าไปในงานแล้วก็บังเอิญไปเจอแม่พี่เชอร์ใช่แม่พี่เชอร์อยู่บูธขายแบบเหมือนเป็นแบบต่างหูดอกไม้อะไรเงี้ยแล้วก็คุยกันอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนเราก็ไม่รู้ว่าจะซื้อต่างหูดอกไม้อะไปไหนดีออนก็เลยแซวว่าใส่ไปถ้ำนาคาไงเพราะว่าเราอยากไปกันแล้วพอแม่เหมือนแม่พี่เชอร์เห็นว่าชอบไหว้องค์พญานาคเหมือนกันเหรอเนี่ยพวกแม่นี่ก็สายพญานาคเหมือนกันนะอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็คุยกันไปคุยกันมาแม่พี่เชอร์ก็เลยบอกว่าไปรำไหมใช่แม่พี่เชอร์เป็นคนแบบเหมือนเป็นคนเปิดท็อปิกมาเนี่ยไปรำไหมแบบปีที่แล้วที่พี่เชอร์ไปรำใช่เห็นที่พี่เชอร์ไปรำก็เลยแบบว่าได้แม่แบบถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็อยากไปก็เลยแบบปีหน้าถ้าปีหน้ามีโอกาสก็อยากไปอะไรเงี้ยแล้วแม่บอกปีนี้เลยไหมล่ะแล้วแม่ก็เลยแบบไลน์ไปหาพี่ที่เขาเป็นเหมือนแบบเป็นพี่ผู้ประสานงาน ใช่ที่จังหวัดนครพนมเขาเป็นเหมือนเป็นแบบประธานหอการค้าที่จังหวัดนครพนมอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกยังมีวันว่างพอดีคือแบบมันบังเอิญมากคือแบบเหลือระยะเวลาอีกแบบไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำมั้งอะไรเงี้ยก็เลยแบบแต่ก็บอกแม่ว่าถ้าเกิดว่าเต็มหรือว่าอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะคะไว้ปีหน้าเราค่อยไปก็ได้แต่สุดท้ายคือเหมือนทุกอย่างมันลงล็อกหมดเลยแบบเหมือนมีที่ว่างด้วยแล้วพี่เขาก็เลยแบบโอเคงั้นก็มาลำกันก็เลยไปลำกันหลังวันเฟิร์สอีพีเลยวันเฟิร์สอีพีพี่คือวันที่11ใช่ไหมคะแล้วก็12ก็เลยไปรำวันนั้นก็คือแบบตื่นเต้นมากจริงๆเพราะเราไม่เคยรำมาก่อนแล้วเอาเวลาไหนไปซ้อมเพราะว่าเห็นแบบออกงานบ่อยมากก็เป็นเหมือนแบบเวลากลับบ้านมาก็ดูคลิปแล้วก็แกะท่าเองแล้วระหว่างนั้นก็มีตาหวานนี่แม่เราเป็นแม่ทุกวันเป็นแม่ตั้งแต่อยู่ในวงจนออกมาก็ยังคงทำหน้าที่นั้นอยู่อะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเหมือนแกะท่ากันไปเองก่อนแล้วก็จะมีวันที่ใกล้ๆวันจำไม่ผิดเหมือนวันก่อนที่ช่วง 2-3 วันก่อนหน้าที่จะไปงานก็คือตาหวานก็แบบมาซ้อมร่วมด้วยกันไหมอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าแล้วตาหวานก็จะเป็นคนคอยเก็บท่าให้แต่ก่อนหน้านี้ก็แกะท่ามาก่อนใช่สวยไหมคะสวยค่ะสวยมากเพราะว่าตรงที่พี่ๆรำกันมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นแถวหน้าเลยละกันใช่เป็นบนแท่นใช่เป็นแท่นอยู่บนแท่นแล้วพอมองแบบบนเขาเรียกว่าภาพจากโดรนคือแบบโหคนรำเขาเรียกว่าคนที่มีความแบบศรัทธาหรือว่าแบบอยากมารำถวายมันเยอะมากๆเลยใช่วันนั้นเหมือนวันที่12กรกฎาคมหรือเปล่านะที่เราไปวันนั้นเหมือนวันนั้นเป็นวันที่คนเยอะที่สุดจากทั้ง7วันเลยเพราะว่าเหมือนแบบน้องๆจากมหาวิทยาลัยหนองคายนครพนมเขาก็แบบย้ายจังหวัดเฉยเลยจังหวัดนครพนมเขาก็แบบเหมือนมาร่วมรำด้วยอะไรใช่ก็เลยแบบเป็นวันที่เหมือนคนเยอะที่สุดประมาณ 6,000 คนคือตอนแรกพี่ไม่ตื่นเต้นเลยนะพอจังหวะพี่ขึ้นแท่นไปแล้วจังหวะมันต้องไหว้4 ทิศใช่ไหมคะพอจังหวะไหว้ทิศสุดท้ายที่ต้องหันหลังไปเจอคนดูตอนแรกมือไม่สั่นพอหันไปปุ๊บ มือสั่นใช่แต่ว่าก็ทุกอย่างก็ผ่านมาได้ใช่รับลื่นผ่านไปได้ดีเก่งมากค่ะเก่งมากเพราะว่าจากที่ดูเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบพี่น้ำหนึ่งออกงานถี่มากๆเราก็แบบว่าเฮ้ยแบบเหมือนอีกวันนึงก็ไปเห็นแบบไปรำแล้วอีกวันนึงก็โผล่ไปบินแล้วอีกวันนึงคือชิบินแล้วใช่เอาไว้ปีหน้าถ้าว่างอาจจะเป็น
พว เป็น กเรา เขาเรียกว่าอะไรแถวเขาเรียกว่าอะไรนะ แถวหน้าเจมส์เสือ คู่รองใช่เพราะเขาอยากให้ BNK ไปอยู่ ใช่ โอ้ เอาไว้ ดีนะ มีโอกาสถ้าเกิด ได้ เลิกงามยามดีเดี๋ยวชวน ได้เลยขอบคุณค่ะ โอเค พูดถึงเรื่องแบบทำบุญไปแล้ว แบบว่าปกติเนี่ยเราก็จะเห็นพี่น้ำหนึ่งในพาร์ทที่นุ่งขาวห่มขาว ปกติเราจะ ไปกับเขาเรียกว่าอะไร ปฏิบัติธรรม กับปฏิบัติธรรมใช่ไหมคะ ใช่ เป็นคนธรรมะธรรมโมเนาะ อือฮึ แล้วล่าสุดเหมือนมีเชิญเพื่อนไปด้วย ใช่ เชิญแก๊งเสือติดไป อ๋อใช่ เป็นยังไงบ้าง ไปขึ้นถ้ำนาคานี่แหละ ไปหลังจากที่เราไปรำแล้วก็แบบว่าไปขึ้นถ้ำนาคา ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆเหมือนกันนะ เพราะปกติถ้าเรารู้จักกันมาเนาะมันก็น่าจะเป็นการยากพอสมควรที่เราจะสามารถลากเพื่อนๆทั้งหมด ขึ้นไปในบนถ้ำนาคาด้วยไปไหว้ไปมูเนี่ยเพื่อนก็ไม่ค่อยไม่ใช่สายนี้เท่าไหร่ นอกจากมูแล้วคือเหนื่อย เพราะว่าเราต้องพาเพื่อนๆขึ้นเขา ใช่แต่พอเราคุยกันแล้วอยู่ดีเพื่อนๆก็แบบอุ๊ยได้สิไปก็ได้นะอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าพากันไปขึ้นถ้ำนาคา ก็ไปขึ้นถ้ำได้สำเร็จราบรื่น แต่ระหว่างทางก็มีเสียงบ่นบ้างเล็กๆน้อยๆระหว่างทาง เก่งมาก แต่ก็พากันขึ้นไปได้เลย แล้วระหว่างทางเนี่ย อือฮึ ระหว่างเขาเรียกว่าความแบบชื่นใจกับว่าเฮ้ย อ่า เออใกล้จะถึงแล้วอย่างเงี้ยมันมีอะไรแบบมากกว่ากันแบบ อ๋อถ้าของพี่เหรอ อืม ของพี่ยิ้มตลอดทาง เหรอ คือพี่มีความสุขมาก เออ ใช่ คือแค่จังหวะจะเดินขึ้นเขาแล้วเห็นป่า คือมีความสุขมาก อืม ยิ้มตลอดทางจนเป้พูดไปว่าแหมมีความสุขอยู่คนเดียวแล้วนะ ใช่ ประมาณนั้นแต่ว่า อ๋อ คือด้วยความที่แบบเป็นคนชอบไหว้พระ เป็นคนชอบ อืม แบบว่าไปแบบว่าไหว้แบบองค์พญานาคก็เป็น อืม เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราก็นับถืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม พอเรารู้สึกว่าเราจะไปไหว้เนาะมันก็หัวใจมันก็ปิติเนาะ อืม แล้วนอกจากการได้ไปไหว้แล้วคือเรายังได้แบบไปเติมป่าเติมเขาอะไรเงี้ย อืม มันก็เลยแบบมีความสุขมากๆ ก็เลยบอกเพื่อนว่าเฮ้ยถ้าครั้งหน้าไปกันอีกได้นะ เออ เดี๋ยวมีแน่ เอ้ยต้องคุยกับเป้ก่อนโทรไปหาเป้ก่อนเลยตัวหลักเนี่ย แล้วพอดีเห็นพอมีภาพเขาเรียกว่าอะไรตัวติ๊กต็อกออกมาว่าแบบ อ่าฮะ เหมือนไปเที่ยวเขากันอะไรเงี้ยแล้วเลยแฟลชแบ็กแบบภาพที่เป็น general election ที่เป็นแบบพี่น้ำหนึ่งทำท่าปีนเขาอ่ะ อ๋อใช่ ก็เลยแบบแบบเหมือนภาพหนูว่าแฟลชแบ็กอะไรอย่างเงี้ยม ปีอ๋อใช่ปีสุดท้าย ใช่ ที่เป็น ใช่ ปีนผาปีนเขา ใช่ ใช่ อืม ชอบไอเลิฟป่าเลิฟเขา แล้วปกติพี่น้ำหนึ่งเป็นสายมูอยู่แล้วปกติ ก็มีบ้างใช่ อืม แต่ว่าก็อย่างที่เราทุกคนรู้นะว่านอกจากการที่เราจะมีแบบที่พึ่งทางใจ ค่ะ พอเราได้ไปไหว้เราไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปขอพรอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าใจเรามันสบายอะ ใจเรามันมีความหวังอะไรเงี้ย ค่ะ แล้วนอกจากนั้นก็คือต้องเป็นการลงมือทำด้วย อืม ก็เลยแบบรู้สึกว่าถ้าเราทำทุกๆอย่างในทุกๆหนทางเนาะทั้งทางที่เราลงมือกระทำด้วยตัวเองด้วย แล้วก็รวมถึงมีที่พึ่งทางจิตใจด้วยอะมันก็เลยแบบมันเหมือนเป็นการมานิเฟสที่ดีอ่ะก็เลยชอบใช่ นี่นะคะคือนิยามของคนที่สวยทั้งภายในและภายนอกนะคะ งดงามทั้งจิตใจและสวยค่ะ แค่นั้นเลยค่ะ โอเค เงินเท่าไหร่เนี่ยรับเงินเดิมมาไป คือหลายคนคิดว่าวันนี้น้องนายเนี่ยใต้โต๊ะแต่จริง ๆ ไม่นะเขาเรียกว่าเป็นเดสตินี ใช่ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็เจอกันที่งาน งานหนึ่ง ใช่ ใช่ งานหนึ่ง ใช่ งานหนึ่งแล้วนะคะ ดีใจนะคะที่ได้มาเจอกัน ดีใจค่ะดีใจฟินมากไม่ใช่ ใช้หน้าที่การงานในทางที่ชอบ ในทางที่ชอบโอเค แล้วพี่น้ำหนึ่งคิดว่าส่วนหนึ่งจากการที่แบบเราเมนิเฟสหรือว่าการมูของเราอ่ะมันเขาเรียกว่ามันเมนิเฟสถึงโปรเจกต์ 4 Element ในของโปรเจกต์นี้ด้วยไหม ในซีรีส์นี้ไหม คิดคือพี่เวลาไปขอพรหรือเวลาไปเงี้ยจะไม่ค่อยได้ขออะไรที่มันเป็นแบบเป็นชิ้นเป็นอันแบบตรงๆอะไรเงี้ยแต่จะเป็นการขอคร่าวๆเหมือนขอให้เราราบรื่นในการใช้ชีวิต ราบรื่นในการทำงาน ขอให้เจองานที่สามารถทำให้เราแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรดี ขอให้เจองานที่ส่งเสริมเรา ทำให้เราแบบได้รู้จักกับคนเยอะๆมากยิ่งขึ้นทำให้เราได้มีโอกาสในการต่อยอดมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยคือจะเป็นการขอแบบรวมๆมากกว่าใช่ไม่ได้แบบอุ้ยหนูหลวงพ่อคะหนูขอถูกหวย เจาะจงไปเลย หรือของานนี้งานนั้นอะไรเงี้ยไม่ค่อยใช่ อืม ไม่ได้มีเจาะจงอะไร โอเค ก็แล้วก่อนหน้าที่จะเอ่อเล่นซีรีส์เรื่องเนี้ยค่ะ เหมือนแบบมีการเปลี่ยนชื่อนามสกุลด้วย ใช่ แบบอาจจะขอแบบเขาเรียกว่าอะไรแชร์ประสบการณ์ละกันเผื่อแบบแฟนๆเขาแบบอยากแบบไป
เปลี่ยนเพื่อให้รู้สึกว่าเป็นสิริมงคลกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงบ้างคะที่มาของการเปลี่ยนชื่อนามสกุลคือจริงๆอะที่มาแรกเลยอะคือจริงๆการเปลี่ยนนามสกุลคือเป็นเราเปลี่ยนกันทั้งบ้านทั้งแบบทั้งพ่อแม่พี่ด้วยแล้วก็พี่ด้วยทั้งครอบครัวเลยอะไรเงี้ยมันก็มีเหตุผลมาจากเรื่องอื่นใดๆในเรื่องของครอบครัวก่อนอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเปลี่ยนแล้วอะถ้าเกิดว่ามันมีเขาเรียกอะไรดีความหมายที่ดีมีเลขผลรวมที่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะก็คือถ้าได้เปลี่ยนครั้งนึงแล้วเรารู้สึกว่าเราสบายใจกับสิ่งที่เราได้ทำลงไปแล้วไม่ได้เดือดร้อนใครอะไรเงี้ยแล้วก็ถือว่าอ่ะเป็นอันนี้ก็ได้เปลี่ยนก็ได้อะไรเงี้ยค่ะใช่ก็เลยแบบลองไปปรึกษาอาจารย์ดูพอจะตั้งเองก็ตั้งไม่เป็นนะว่าจะตั้งกันยังไงจะเป็นนามสกุลอะไรยังไงอะไรเงี้ยใช่อาจารย์ก็เลยแบบเสนอมาแล้วปกติเวลาคนเปลี่ยนชื่อกันเขาจะต้องให้มันผลรวมทั้งชื่อกับเลขอะไรสักอย่างมันจะเป็นแค่แบบนามสกุลดีอย่างเดียวไม่ได้ชื่อดีอย่างเดียวไม่ได้อะไรเงี้ยต้องแบบรวมกันแล้วดีอีกก็เลยแบบตอนแรกจะได้เปลี่ยนชื่อด้วยจะไม่ได้เป็นชื่อมิลลินแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบอาจารย์ส่งชื่อมา10 กว่าชื่อแล้วสุดท้ายก็เลยส่งไปหาอาจารย์คะถ้าหนูยังมิลลินเหมือนเดิมได้ไหมคะหรือแบบเราสามารถเป็นมิลลินเหมือนเดิมได้ไหมอะไรก็ได้ที่แบบให้ยังความเป็นมิลลินมันยังคงอยู่อะไรเงี้ยแบบสามารถไหมเพราะว่าเราก็มีเหตุผลส่วนตัวของเรานะเพราะว่ามิลลินมันเป็นชื่อแฟนคลับมันเป็นชื่อจดจำไปแล้วเนาะใช่แล้วก็เป็นชื่อแบบเหมือนแฟนคลับของเราด้วยที่เป็นมิลลินแลนด์อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าตอนที่เราส่งไปหาอาจารย์ถ้าอาจารย์บอกว่าไม่มีแล้วแบบไม่สามารถจะแก้ปัญหาอะไรแล้วเราก็คงคิดว่าเราก็คงจะใช้ชื่อมิลลินเหมือนเดิมเพราะว่าเราก็มันมีความหมายทั้งกับเราด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่ามันกลายเป็นว่าชื่อเนี้ยมันมีแฟนคลับของเราอยู่ในนั้นด้วยมันก็เลยแบบเราอยากจะให้มันอยู่อย่างนี้ต่อไปแต่ว่าอาจารย์ก็บอกว่าเขาก็หายไปเหมือนกันแล้วเขาก็ส่งมาอุ๊ยมันมีทางนะแบบเราใช่เราสามารถเปลี่ยนตัวสะกดได้แต่ว่าความหมายชื่อแต่ว่าชื่อก็ยังคงเป็นมิลลินเหมือนเดิมการเรียกการพ้องเสียงก็ยังเป็นมิลลินเหมือนเดิมอะไรเงี้ยก็เลยอุ๊ยขอบคุณค่ะอาจารย์ดีใจมากเลยที่แบบยังมีชื่อนี้อยู่อะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นมิลลินเหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนแค่นอหนูเป็นยอหญิงใช่แล้วก็ได้นามสกุลนี้มาใครอยากใช้นามสกุลด้วยกันไหมคะแฟนๆได้ยินไหมคะเนี่ยแต่ตอนที่เห็นครั้งแรกว่าแบบมีการเปลี่ยนชื่อนามสกุลอะไรอย่างเงี้ยคือแบบชอบมากที่ยังคงความเป็นมิลินเหมือนเดิมออกเสียงเหมือนเดิมเลยแต่แค่เปลี่ยนตัวสะกดแต่ที่แบบรู้สึกว่าแบบเพราะมากแล้วแบบมันเข้ามากเลยคือนามสกุลมันแบบเหมือนมันสอดคล้องกับตัวซีรีส์ด้วยใช่คือแบบตอนนี้คือขนลุกอะตอนที่แบบรู้ว่าแบบพอซีรีส์เรื่องนี้เข้ามาคือเราเปลี่ยนชื่อประมาณกลางปีประมาณใช่ประมาณกลางเดือนประมาณมิถุนาเปลี่ยนบัตรประชาชนประมาณกรกฎาคมอะไรเงี้ยแล้วซีรีส์เรื่องนี้ติดต่อมาประมาณปลายปีเนาะประมาณธันวาใช่แล้วเราก็เลยแบบพอไปเขาเรียกอะไรไปศึกษาเกี่ยวกับซีรีส์อะไรเงี้ยแล้วเราเห็นนามสกุลวาทินวานิชแล้วเราแบบเฮ้ยทำไมมันเหมือนกันแล้วมันแบบมันตรงกันเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบมันคงเป็นเดสตินีละมั้งอะไรอย่างงี้ใช่สุดยอดค่ะงั้นเกริ่นถึงเรื่องตัวซีรีส์มาแล้วงั้นขอถามแบบจริงจังเลยว่าแบบโปรเจกต์เนี้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงแบบมีการเชิญชวนหรือว่ายังไงบ้างโปรเจกต์นี้เหรอคะคือตอนแรกเราได้ไปทำงานร่วมกับ Idol Fact ก่อน Idol Factory เนาะแล้วก็แบบว่าเหมือนพี่ที่เขาเป็นผู้จัดอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนติดตามวง BNK อยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบให้เรารับเชิญไปเป็นแบบพี่ต้าไปเป็นที่ใส่เสื้อช็อปใช่เป็นพี่ต้าเสื้อช็อปวิศวะอะไรอย่างงี้ก็เลยได้ทำงานกับพี่เขาช่วงปลายปีอะไรเงี้ยแล้วสักพักหนึ่งเหมือนเขาก็ช่วงสิ้นปีกับปีใหม่เนาะปีใหม่คาบเกี่ยวเขาก็ส่งมาว่าถ้าเกิดว่าเนี่ยจะให้เป็นน้ำหนึ่งเนยเล่นซีรีส์เรื่องนี้โอเคไหมแล้วเขาก็ส่งรายชื่อนักแสดงท่านอื่นมาที่แบบคู่อื่นเป็นคู่อื่นเราก็แบบเฮ้ยใช่เหรอพี่เราหรออะไรเพราะรู้สึกว่าพี่ท่านอื่นที่เราได้ไปร่วมงานคือเขาเป็นนักแสดงที่เบอร์ใหญ่เป็นเบอร์ของ GL ใช่แบบฟีนเบกเนี่ยเขาก็เป็นเหมือนเอาจุดเริ่มต้นเหมือนกันนะของวงการ GL อะไรเงี้ยรวมถึงแบบพี่อิงฟ้าชาร์ลอตพี่แอปเปิลน้องมิมอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราเป็นคนที่ถูกเลือกหรออะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็เหมือนก็ตอบรับไปเลยเพราะเราก็เชื่อมั่นในโปรดักชันของพี่ๆด้วยทั้งของผู้จัดแล้วก็พี่ติ๊กเองของนอสตาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันลงตัวทั้งโปรดักชันทั้งนักแสดงหรือทั้งบทเองก็ตามแต่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราน่าจะได้ร่วมงานกับคนที่เก่งๆเยอะๆอะไรเงี้ยใช่ก็เลยแบบตกปากรับคำแล้วก็คิดว่าแฟนๆเขาก็น่าจะรอซีรีส์ของเราด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าหลังจากออกจากวงมามันก็เหมือนเราก็ไม่ได้เขาเรียกอะไรดีอะ
ไม่ได้มีผลงานออกมาให้เขาเห็นเนาะแบบเราก็จะมีแบบแฟนมีตมีร้องเพลงบ้างประปรายอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบมันมีซีรีส์ที่เขารอคอยกันมาแล้วก็เลยแบบเฮ้ยทุกคนน่าจะต้องดีใจแน่ๆเลยอะไรอย่างงี้ใช่ จนถึงทุกวันนี้แฟนๆก็ยังแน่นแฟนอยู่เหมือนเดิม โอ้ย โอเค ก็คือปกติแล้วอะเวลาเราไปสัมภาษณ์อะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะไปตามรายการเนาะ อือหือ แต่ว่าเราจะมีรายการช่องเจ็ด อ่าฮะ ที่มีอยู่เทปหนึ่งพี่น้ำหนึ่งให้สัมภาษณ์ว่า สัมภาษณ์ว่าอยากเป็นนางเอกช่องเจ็ด อ๋อ วันนี้ได้เป็นนักแสดงนางเอกช่องเจ็ดแล้วรู้สึกยังไงบ้างความฝันเป็นจริงแล้ว เฮ้ยรู้สึกว่าอีกแล้วเป็นเรื่องบังเอิญอีกแล้วอะ เดสตินีอีกแล้วอะ ค่ะ รู้สึกมันคือตอนนั้นที่เราพูดไปเอาพูดตรงๆเลยว่าเหมือนเราก็พูดไปด้วยความที่เราก็อยากแหละแต่ว่ามันก็คิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้ยากอะคือณตอนนั้นเราน่าจะเป็นช่วงจับจ่าที่ไปที่เทปนี้ที่ไปสัมภาษณ์อะไรเงี้ยแล้วเราแบบการที่เราจะไปเป็นนักแสดงในช่องเขาเลยเนี่ยมันก็ต้องโอ้โหดาราในวงการมันมีเยอะเนาะทั้งแบบทั้งที่อยู่มาแล้วหรือว่าทั้งที่เกิดใหม่ในทุกๆวันอะไรเงี้ยรวมถึงแบบ เราไม่ได้เซ็นสังกัดช่องเจ็ดด้วยอะแล้วตอนนั้นเราก็ยังมีสัญญาของเรา ใช่ การเป็นไอดอลสาว ใช่ ของเรา ค่ะ อยู่อะไรเงี้ยก็เลยแบบพูดไปไม่ได้คาดหวังละกัน ค่ะ ตอนนั้นนะไม่ได้คาดหวังแค่แบบแค่พูดไปแล้วสุดท้ายมันเกิดขึ้นจริงเราก็รู้สึกอุ๊ยก็ขอบคุณทุกๆอย่างเนาะที่แบบมันทำให้เราได้มาร่วมงานกับทั้งทางผู้จัดด้วยกับทางซีรีส์เรื่องนี้ด้วยรวมถึงแบบได้เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ได้ไปออนในช่องเจ็ดด้วยมันก็เหมือนมีเขาเรียกอะไรเหมือนได้มาถึงจุดหมาย อืม หมุดหมายที่เราเคยตั้งไว้ที่เราเคยพูดไว้ค่อยๆเป็นแบบค่อยๆพิชิตได้ทีละเล็กทีละน้อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ดีใจ ค่ะ เพราะว่าตอนที่ไปงานเปิดตัวเนาะ อือฮึ รู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่มาก อืม เพราะว่าด้วยความที่แบบ คือมัน ถ้าให้พูดในมุมของ น้องนายก็ไปดูใช่ ไปดูใช่พูดในมุมของคนที่แบบไปดูแล้วเราก็แบบมีความติดตามแล้วกันนะคะ ก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเป็นโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่มากเลยด้วยความที่มันรวมแบบระดับมหา GL อ่ะทุกคน มหา มันยิ่งกว่ามหาชนอีกนะ คือแบบวันนั้นนะคนเยอะมาก แล้วแบบ4 คู่อะทุกคนมันอิมแพกมากๆเลยสำหรับหนูนะแล้วก็แบบรู้สึกว่าเรื่องแบบโปรเจกต์เนี้ยไปได้ไกลแน่นอน แล้วแบบว่า สาธุค่ะ อินเตอร์แฟนก็คงจะแบบมีแบบมาซัพพอร์ตเรื่อยๆ แบบ worldwide ระดับโลกไปเลย สาธุค่ะ ค่ะ โอเค งั้นมาพูดถึงเรื่องตัวซีรีส์บ้างละกันค่ะโซดาอาคานีเนี่ยเป็นเรื่องที่ อืม 4 เป็น ใช่ น้องเล็กของบ้านเลย ใช่ ระหว่างทางเนี่ยเราก็จะมีแบบไปเยือนบ้านพี่ๆ ดินน้ำลม ใช่ แบบเป็นยังไงบ้างแบบว่าไปร่วมงานกับพี่ๆ ในแต่ละเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้เป็นยังไงบ้างเหรอคะรู้สึกว่าตื่นเต้น ค่ะ มันเกรงกีเดสไปหมดเลย คือต่อให้เราจะเคยเป็นเขาเรียกอะไรอยู่วงนั่นแหละ อยู่ในวงเราก็จะได้ทำงาน ค่ะ กันอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่พอแบบว่าพอมันได้มาเหมือนมันเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เรายังไม่ค่อยได้ทำไม่ค่อยได้ชำนาญกับมันละกันในการไปเข้าซีนเข้าฉากอะไรเงี้ยปกติเราก็จะอยู่กันบนเวทีอะไรเงี้ยพอไปถ่ายจำได้เลยไปถ่ายถ้าคิวแรกของทางโปรเจกต์ของเราเลยคือไปถ่ายคิวลมก่อนบ้านลมก่อน ค่ะ คือคิวแรกก็ไปเจอฟีนเบกกี้เลยอ่ะเราเลยแบบ อืม เก่งอ่ะเก่งทั้งกับฟีนเบกกี้เองรวมถึงเก่งทั้งกับพี่ๆทีมงานเอง อืม เพราะเราก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน อ่า อะไรเงี้ยแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็ผ่านไปได้เพราะว่าเหมือนตัวฟีนเบกกี้เองอ่ะเขาก็น่ารักกับเรา ค่ะ มากๆคือเขาต่อให้เขาจะเป็นแบบโอ้โหซูเปอร์สตาร์เนาะแต่เขาก็ยังคงที่จะมีความไนซ์มีความแบบเป็นกันเองกับเราอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกขอบคุณนักแสดงทุกท่านเลยที่แบบว่าเขาเรียกอะไรเหมือนก็เป็นเวลคัมอะ อืม เวลคัมเราแบบอย่างอบอุ่น Support ซัพพอร์ตเราตลอดการเข้าฉากเข้าซีนอะไรเงี้ย ค่ะ ก็ต้องขอบคุณเขาเหมือนกันรวมถึง อืม แบบพี่ๆทีมงานคือ เราแบบหลาย ๆ ครั้งคือจะขอบคุณเขามาก ๆ เลยด้วยความที่เป็นซีรีส์เรื่องแรกอะถ้าเราเจอพี่ๆทีมงานที่เขาดุหน่อยหรือว่าที่เขาเข้มงวดแบบมาก ๆ หรือไม่เข้าใจเราเลยอะมันก็น่าจะเป็นอะไรที่ยากพอสมควร แต่ ค่ะ พอเราได้เจอพี่ๆทุกคนอะเรารู้สึกว่ามันผ่านมาได้ง่าย ๆ พอเขาเลยอะทั้งพี่พุ่มกับพี่ฟิลพี่นุพี่จ๊อบอะไรเงี้ยเขาเลยแบบเขาให้คำปรึกษาเราดีมากเขาช่วยเราตลอดการถ่ายทำอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราผ่านมาได้จนถึงวันนี้แล้วก็รวมถึงบ้านอื่นด้วยเนาะบ้านพี่แอปเปิลมินพี่แอปเปิลมิมเนี่ยก็จะเป็นบ้านที่เราน่าจะไปเยอะสุด ค่ะ แล้วก็พี่แอปนี่ก็คือรู้สึกเหมือนได้พี่สาวเพิ่มอีกคนหนึ่งเลยเพราะว่าเขาแบบใจดีมากๆแล้วเรารู้สึกว่าเวลาเราเป็นน้องใหม่อะแล้วเรามาเจอพี่ที่เขาใจดีกับเราอะมันก็รู้สึกขอบคุณที่เราได้เจอเขา อืม รวมถึงน้องมิมที่เป็นนักแสดงใหม่ด้วยพอเราเป็นนักแสดงใหม่เหมือนกันอะพอเราได้คุยกันมันจะเข้าใจกันในหลายๆเรื่อง ค่ะ ถ้าพี่อิงฟ้าชาร์ลอตอันเนี้ยจะไม่ค่อยได้ไปเข้าฉากถ้าในบรรดาทั้ง3เรื่องบ้านดินบ้านน้ำบ้านลมอะบ้านน้ำน่าจะเป็นเรื่องที่ไปร่วมซีนน้อยสุ น้ ด อยสุด ใช่แต่พอได้ทุกครั้งที่ได้ไปร่วมซีนกันอะก็รู้สึกแบบ
พี่อิงฟ้านี่ก็น่ารักมากๆคือเราก็เก่งในบรรดาทั้งหมดนะเก่งพี่อิงฟ้าเยอะสุดในบรรดาทั้งหมดด้วยความที่เขาแบบเขาเป็นโหพี่อิงฟ้าวราหะ ใช่น่าจะเป็นที่โตสุดในนั้นเลยป่ะคะ พี่โตเป็นพี่แอปเปิล อ๋อเหรอ ใช่พี่แอปเปิลแล้วก็ลองมาเป็นพี่อิงฟ้า จริงปะเนี่ย ใช่ โอ้ แล้วพอเป็นพี่อิงฟ้าแล้วด้วยความที่เขาเป็นเหมือนแบบ เราเห็นเขาในเวลาเขาทำงาน อ่า ในพาร์ทนางงาม ค่ะ ของเขาในพาร์ทที่เขาแนะนำน้อง ดู ๆบนเว เป็นโต ทีเขาดูโตเขาดูเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ย อืม แล้วเราก็เลยจะค่อนข้างเกรงกับเขาที่สุด อืม ในบรรดานักแสดงทั้งหมดเลยคือแต่เขาไม่ได้ดุเลยนะเขาไม่ได้แบบไม่ได้หยิ่งไม่ได้อะไรคือเขาก็น่ารักของเขาปกติเวลาได้คุยกันหรือเวลาน้องๆปรึกษาอะไรเขาอะเขาก็จะมีการแชร์ประสบการณ์ที่มันดีมากๆเลยอะจากประสบการณ์ทั้งหมดที่เขาเคยแบบเติบโตมาหรือว่าผ่านการทำงานมาแล้วเขาสามารถนำสิ่งนั้นมาแนะนำให้พวกเราได้อะไรเงี้ยแล้วก็ทุกครั้งที่เจอกันก็คือน่ารัก ค่ะ น่ารักมากๆ รวมถึงชาร์ลอตด้วยเลยชาร์ลอต อืม ก็อายุใกล้ๆกัน อ่า ก็แบบเหมือนได้เพื่อนอีกคนหนึ่ง อืม ที่น่ารักม ก็นั่นแหละค่ะเลิฟยูชาร์ลอตเพื่อนรัก ใช่ ต้องบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรถึงแต่ว่าจะเป็นการร่วมงานกันครั้งแรกแต่รู้สึกว่าความสนิทสนมกลมกลืนมันมากแบบเหมือนเราทำงานด้วยกันแบบมานานมากเลย จริงเหรอ แบบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าดูเหมือนแบบทุกคนดูสนิทกันเร็วมากคือเขาเรียกว่าการปรับตัวแล้วกัน ใช่ใช่ คือน่าจะเพราะว่าหลาย ๆ คนมีเขาเรียกอะไรดีพอเราได้คุยกันอะเรามีอะไรคล้าย ๆ กัน อ่า ทางมุกทางเดียวกัน เออ หรือว่าแบบเราเก็ตในสิ่งที่ อืม เพื่อนจะเล่นพี่จะเล่นอะไรเงี้ย เออ หรือเราชอบมากเลยเวลามันจะมีเขาเรียกอะไรทายซีน ค่ะ ที่พี่ฟิลพุ่มกับเขาจะชอบปล่อยให้อิมพอไว อื ส์ ม อะไรเงี้ยแล้วเราแบบทุกคนเล่นอะไรมาแล้วเราทุกคนพร้อม รับกันได้ รับ หมด ใช่ เออ แล้วแบบเว้ยเหมือนมีพี่มีน้องจริง ๆ เลยอะไรเงี้ย อืม สนุกทุกครั้งที่แบบได้เจอกัน ค่ะ ได้รวมตัวกัน อืม อะไรเงี้ย โอเคแล้วพี่ไฟคิดว่าตัวของตัวละครพี่ไฟเองกับพี่น้ำหนึ่งเนี่ยมันต่างกันหรือว่าเหมือนกันตรงไหนบ้างไหมคะ ถ้าความเหมือนกันน่ะน่าจะเป็นในเรื่องของไลฟ์สไตล์ อ่า เรารู้สึกว่าตัวพี่น้ำหนึ่งเองอ่ะก็จะเป็น ค่ะ คนที่ลุยๆคล้ายๆกัน ค่ะ แบบลุยๆทำอะไรติดแบบแอดเวนเจอร์อ่ะตัวไฟเองเขาก็เป็นคนแบบนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าการหรือการแต่งตัวเงี้ยบางคนก็บอกว่าไฟเหมือนใช้ตู้เสื้อผ้าเดียวกัน กับน้ำหนึ่ง กับเวลาปกติเลย ใช่แบบมีคล้ายๆกันแล้วแบบแฟนคลับเขาจะชอบแบบเอามาเทียบกันอะไรอย่างเงี้ย อืม ใช่แต่ว่าถ้านิสัยเหรอนิสัยคิดว่า อืม ต่างนะ มันเป็น อาจจะมี ยังไง อาจจะมีส่วนตรงบ้าง แต่ว่าถ้าความหัวร้อนของเขาอะไฟจะไปสุดกว่า อ่า ไฟเขาจะไปสุดมาก อืม ๆ เขาจะเป็นคนตรงๆแบบถ้าเขาเจออะไรที่มันไม่ปลอดภัยหรือเจอ ค่ะ อะไรที่ไม่น่าไว้วางใจเขาก็จะแบบมีกำแพงขึ้นมาอย่าง อ๋อ ชัดเจนกับคนนี้เลย อืม อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็เป็นคนพูดอะไรคิดอะไรก็พูด อืม พูดเลยไม่ไว้หน้าใครอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นน้ำหนึ่งนี่จะไม่ค่อยพูด เป็นคนนิ่งๆ ใช่ คือถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าคนเนี้ยไม่ปลอดภัยหรือคนนี้ ไม่ใช่ละแปลกๆแล้วก็จะแบบเหมือน ก็ ไม่ไปยุ่งกับเขาอะ ออกห่างดีกว่า ใช่ก็คือจะไม่ไปยุ่งกับเขาจะลดการ attack กันให้ได้มากที่สุดอะไรนี้ อืม จะไม่ได้แบบไปต่อปากต่อคำต่อล้อต่อเถียง แล้วก็ energy ด้วยแหละ อืม ไฟนี้เหมือนกินM100วันละ โรงงานอะ ม แต่ของพี่น้ำหนึ่งนี่จะเป็นคนโลแบตเตอรี่ อ่า คือถ้าเราอยู่กับเพื่อนอะที่มัน อืม เป็นแบบความสุขเขาเรียกอะไรการสนุกตลกอะไรเงี้ย ค่ะ ก็คือมี energy อ่า แต่ถ้าเกิดว่าเจออะไรที่มันเป็นพลังงานลบหรือว่าการทะเลาะเบาะแว้งอะไรก็คือจะไม่เลย ไม่เลย ไม่เอาเล อื ย ม ใช่ก็จะมีในเรื่องของพลังงานที่แตกต่างกัน ค่ะ ใช่ อืม แล้วก็เรื่องการสีหน้าด้วย อืม สีหน้าไฟเป็นคนแสดงสีหน้าชัด อืม แต่พี่น้ำหนึ่งจะเป็นคนหน้านิ่ง อือฮึ หน้าแบบเป็นคนไม่ค่อยแสดงอารมณ์เท่าไหร่อะไร ค่ะ เงี้ยใช่ แต่ว่าไฟนี้เขาจะต้องแบบโอ้โหจะโกรธก็จะต้องชัด อ่า จะขี้หึงก็จะชัด อืม สงสัยก็จะชัดอะไรอย่างเงี้ยใช่ อืมคืออย่างนายอ่ะ อยู่ในวงใช่ไหม อืม นายก็จะเจอพี่น้ำหนึ่งครั้งแรกอะนายก็แบบ กลัว คืออะไรมัน กลัวเหรอ คือมันใช่ จริงเหรอ ก็เหมือนวันนั้นที่พี่น้ำหนึ่งพูดบอกว่าอยู่ด้วยกันมาตั้งนานทำไมถึงแบบยังเขินหรือว่ายังกลัวอยู่ คือมันมีแต่ละคนเขาจะมีความแบบมองแล้วจะรู้สึกว่า อย่าแบบ อย่าใกล้นะเหมือนมันมีแบบรังสีสีม่วงอ่ะพี่น้ำหนึ่งก็จะเคยได้ยินแล้วเราสัมผัสอะไรได้แบบนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาอยากคุยกับเราหรือเปล่านะ อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบมีความแบบมีกำแพงนิดนึงระหว่างอยากจะเข้าไปคุยด้วย แต่ก็แบบไม่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่น้องทั้งสองอะชอบบอกว่ากลัวพี่ น้ำหนึ่ง กลัวใช่กลัวพี่หรือแบบเวลาเขามันมี อืม พี่จอบเคยมาพูด ค่ะ ว่าเนี่ย3 อันดับที่น้องกลัวนี่ออนนี่
พี่แก้วนี่ อ่า น้ำหนึ่ง อืม แล้วหนูแล้วนี่แบบเฮ้ยติดโพลกับเขาด้วยเหรอแต่ว่าก็เข้าใจเพราะว่าเป็นคนแบบนิ่งอะ นิ่งใช่ใช่ คือถ้าเป็นพาร์ทกันแบบสมมติถ้าเราซ้อมเต้นกันอยู่ ค่ะ เนี่ยก็จะนิ่ง อืม นึกออกปะพี่ก็จะนิ่งหรือยิ่งถ้าเป็นการต่อท่าที่ต้องใช้สมองอะ ค่ะ อันนี้คือไม่คุยกับใครละ ม คือลอยแล้วจะ อื นิ่ ม งๆอยู่กับตัวเองเพราะว่าเหมือนต้องรักษาพลังงานเพราะไม่งั้นแบตก็จะหมดเหมือนกัน อืม อะไรเงี้ยแต่หลายๆคนอาจจะคิดว่าเหมือนพอเขาเห็นพาร์ทที่เราอยู่ในตู้ปลา ค่ะ พาร์ทที่เราอยู่บนเวที มันจะมีแบบ energy เยอะขึ้น มันจะมี energy เยอะขึ้นแต่ว่าชีวิตปกติอะไม่ได้มี energy อ่า ขนาดนั้น ใช่ เพราะเหมือนเราอยู่ใน ก็ พาร์ท entertainer เนาะ ใช่ใช่ค่ะ มันก็ต้องแบบเหมือนขุดพลังงาน อ่า ทั้งหมดที่เรามีเพื่อไปทำงานเพื่อไป ค่ะ แบบ entertain อืม คนเลยหรือแม้แต่การที่เราไปจับมือเนี่ย ค่ะ มันก็ต้อง โอ้โห ใช้ energy เยอะ ที่สุด มันก็คือ ม ต้องใช้เหมือนใช้พลังงานจากอนาคตเผื่อมาแล้วอะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปนอนตายเอาอะไรอย่างเงี้ยใช่ ค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นพาร์ทปกติเราก็จะนิ่งๆเหมือนที่น้ ค่ะ องๆเห็นอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ใช่ แต่ว่าจริงๆแล้วพี่น้ำหนึ่งน่ารักมาก คือถ้าคุยกับแกก็คุย ใช่หนูก็คุยนะคะพี่แล้วใครไม่คุยกับหนู ก็ไม่คุย ก็อยู่นิ่งๆโอเค ปกติแล้วเนี่ยเขาต้องมากันเป็นคู่ จ้ะ วันนี้น้อง มาเดี่ ก ยว ระเพราไม่มา ใช่ เป็นแบบฝากความคิดถึงหรือฝากอะไรถึงน้องเพราไหมคะ ถ้าน้องเพราดูอยู่ ก็ถ้าใครคิดถึงก็เจอกันเสาร์นี้ อ่า พรุ่งนี้นะคะวันเสาร์ ค่ะ 20:30 อ่า ใช่ก็ได้เดี๋ยวมาเจอกันแน่นอนอะไรอย่างงี้แล้วก็ อืม อย่าลืมด้วยกดบัตร Final EP อ๋อ ใช่ วันที่ 29 สิงหาคมนี้ ใช่ ใช่ไหมคะ ค่ะ อ่า ก็ฝากความคิดถึงไว้ด้วยค่ะ เย้โอเค ผ่านมา 5 EP แล้ว ใช่ อยากให้เล่าถึงซีนที่ประทับใจหรือว่าชอบแบบซีนไหนไหมในตลอดแบบ 5 EP ที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือแบบพูดแบบรีแคปสั้นๆ ก็ได้ว่าแบบจริงๆ แล้วแบบ 5 EP เนี่ยแบบรู้สึกยังไงบ้างค่ะ ผ่านมา 5 EP ใช่ แล้วนะคะซีนที่ประทับใจ จริง ๆ ประทับใจทุกซีน เอ้ย เพราะเรารู้สึกว่าเราก็เหมือนตั้งใจกับเขาทุกซีน อืม คือมันอาจจะไม่ได้แบบโหดูเก่งที่สุดดูเป็นนักแสดงที่เก่งที่สุดแต่เราก็รู้สึกว่าเหมือนในทุกๆซีนที่เราได้ไปถ่ายมา เราก็รู้สึกว่าเราเก่งกว่าเราคนเมื่อวานอะเหมือนเราแบบได้ประสบการณ์ที่มันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเรานั่งดูไปแล้วก็เอ้ย ขอเตง อบอุ่นใจ ใช่ อืม ก็รู้สึกชอบหมดเลยทุกซีนค่ะแบบแต่ว่าพอมัน5ซีนแล้วมันนึกไม่ออกอ่ะมันเยอะ อั อะ นนั้นเอาเป็นล่าสุดเลยละกันจะ EP ได้ ใช่ 5ใช่ไหม อันซีนไหนนะคะที่เป็นพิจีสั่งชิคเก้นนำบัง อ๋อ ไม่ได้ใจเป็นไงเป็นไวรัลมากนะ เพราะว่าเดอะชาวอยู่นะอัน ชิ นั้น ค อะ เก้นนำบังเป็นยังไงบ้างอ่ะ คืออันเนี้ยตอนที่รู้เลยนะครั้งแรกที่รู้ว่ายายคนเนี้ย ค่ะ ยายอักษรย่อยายปูเป้เนี่ย ค่ะ จะมาเล่นเป็นน้องจีอ่ะคือแบบ อืม เฮ้ยคือเตรียมตั้งรับเลยอ่ะคือเราต้องมาชอบกันไงที่ยายจีต้องมาชอบพี่ไฟอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ มันจะเป็นยังไงวะแต่ว่าเราก็เคยถ้าพาที่เราจะต้องมาใกล้ชิดกันอ่ะเราก็เคยโอชิเบะกันมาครั้งหนึ่งสมัย เทยเตอร์ สเตจแกรนด์ ค่ะ ก็คิดว่าแฟนคลับก็ไม่น่าจะช็อกซินิม่าเท่าไหร่เพราะเจออันนั้นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ใช่แต่พอมาเจอน้องจีในร่างของปูเป้ อืม ชีก็ดีไซน์ของชีมาแบบนั้นรวมถึงผู้กำกับเขาก็แบบอยากให้มันแบบไปสุดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรใหม่ๆดีแต่เป้เครียดมากนะวันนั้นที่ถ่ายอ่ะ จริงเหรอคะ ใช่ พี่ฟังอีสั่งนำบังมาให้พี่ไฟตั้งแต่ตี 5คือเหมือนเขารถตู้ต้องมารับที่คอนโดเป้แล้วก็มารับพี่ใช่ไหม ค่ะ จังหวะพี่ขึ้นรถตู้มาพี่ได้ยินประโยคเนี้ยตั้งแต่ออกจากคอนโดอ่ะจนถึง กอง ท่องอยู่อย่างนั้น แต่ชีตั้งใจนะ อืม ชีตั้งใจเหมือนชีก็หาเรนเสียงอะไรของชี อืม อะไรเงี้ยใช่แต่ รู้สึกว่ามันแบบมันสุดจริงอ่ะ อืม เพราะว่าแบบ ไม่ใช่ปะไม่ใช่เลย เสียงไหนนี่ช่องไหน อันนี้หนูขอแชร์หน่อยเพราะว่าหนูเนี่ยดูสตรีมเขาใน อ่า ติ๊กต็อกแล้วกัน คือพี่น้ำหนึ่งเป็นน่าจะเป็นเสียงที่พี่น้ำหนึ่งได้ยินแล้วไพเราะสนอหูมากแต่หนูเนี่ยโดเนทให้พี่เป้ไปอ่ะหนูยังไม่ได้เสียงนี้กลับมาเลย ใช่ อะไรใหม่ๆเวอร์ ใช่ใช่ แต่น่ารักเนาะน่ารักไหม น่ารักคือมันแบบเหมือนไม่ใช่เขาอะ ใครเข้าสิงใครเข้าสิงเขา ก็เห็นมีมที่แบบออกมาจากแมวกู ใช่เลยแต่เป็นอีกมุมหนึ่งเล ใช่ ย เป็นอีกมุมหนึ่งของเขาเลย อืม น้องจีนะคะน้องจี แล้วก็มีเพื่อนเราอีกคนนึงด้วย เป็นพี่มิน อ่า ที่ ใช่ เป็นรับบทเป็นโน้ต ใช่ นะคะเป็นแบบรู้สึกอริเลยไหมในเรื่อง คือในเรื่องอ่ะในเรื่องคือเราต้องแบบเขาเรียกอะไรอ่ะถ้าในนิยายเหมือนเขาต้องมาชอบเราแต่ใน ค่ะ เรื่องเหมือนเขาต้องเป็นแบบมาแย่งกันกับเราอะไรเงี้ย อืม คือมินอ่ะถ้าไม่พูดถึงในเรื่องนะ
จังหวะที่เดินเข้ามาในซีนนี่แบบโอ้โหยายคนนี้สวยมาก คือมินเวลาอยู่ในซีนแล้วสวยมา ค่ะ ก คือแบบถ้าซีนที่เหมือนถ่ายซีนแรกด้วยกันคือซีนที่มินอะขับรถมา อืม แล้วมาจอดรถหน้าบ้านพักกะเพรา ค่ะ อันนั้นน่าจะเป็นซีนแรกที่มินเข้ากองเราจังหวะที่เราซ้อมคิวกันแล้วมินปิดประตูลงมา แล้วนี่มองใช่ปะแล้วนี่ต้องมองด้วยความเขาเรียกอะไรอะ โมโห ด้วยความแบบ เออ ใครอะ ใครอะแล้วนี่มอง เออ อุ๊ยสวย เอ อะ อ เจ๊สวยมา สรุ ก ปไม่เป็นคอมเมนต์เป็นตา เอ เธ อ อ คือแบบแล้วด้วยความที่ชุดเขามันอายุอายานะ เอ แบบโห อ ยายคนนี้สวยจัง อืม แล้วนี่ก็เลยพูดแบบโอ้โห แม่มาจากกรุงเทพแล้วสวยมากเลยนะแบบทำไมพี่ไฟไม่ได้แต่งตัวอย่างนี้บ้าง นี่ต้องบอกว่าต้องเอาเขาไปเหมืองด้วย ใช่ เพราะว่าตอนที่เราอยู่เหมืองเนี่ยเราก็ไปตอนฉากเหมืองนี่แบบเป็นยังไงบ้างมันดูแบบ มัน ร้อน ร้ ไหม อนมาก คือมันเราไปถ่ายกันที่เหมืองหินจริง อืม ๆ แล้วมันคือแบบ มันคือฝุ่นจริง ค่ะ ไม่มีฟิลเตอร์ไม่ได้แบบว่า อืม ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์อะไรเงี้ย คือถ้าเกิดใครที่ได้ดูซีนเนี่ยจะเห็นเลยว่าพี่เสียงแตกอะ เสียงแตกหนุ่มอะ อืม เสียงเพราะว่าไม่สบาย รวม ฝุ่น คือเราถ่ายซีนนี้ที่เหมืองใช่ไหมแล้วอีกซีนหนึง ค่ะ คือซีนที่ไปเล่นสวนน้ำ อืม เช้าวันต่อมาคือต้องไปเล่นสวนน้ำก็คือแบบ เหมือนจะต้องเข้าโรงพยาบาลอะ มันจะไม่ไหว เหมือนจะไม่ไหวแล้วแต่ต้องให้ไหวเพราะ ค่ะ มีซีนสวนน้ำซีนสวนน้ำมันคือซีนวันปิดกล้อง อ๋อ ให้ซีนนี้ประทับใจละกัน ใช่ ก็คือเหมืองอะมันร้อนมาก แต่ว่าในภาพอาจจะดูเย็น อืม นิดนึง แต่ของจริงก็คือร้อนมาก อืม รถที่เข้าไปสมมติน้องนายใส่รองเท้าหนังสีดำไปอะ ค่ะ ออกมาหนูจะได้รองเท้าสีขาว ฝุ่น ฝุ่น เกาะ เกาะใช่คือฝุ่นมันเยอะมากจริงๆ นั่นแหละแล้วก็ซีนที่ประทับใจก็คือซีนที่ไปเล่นสวนน้ำด้วยความที่มันถ่ายวันปิดกล้องด้วย แล้วก็มีความสุขมาก อืม แฮปปี้รวมถึงแบบได้ไปเล่นน้ำด้วยแล้วพี่ๆเอ็กซ์ตร้าหรือพี่ๆเขาเรียกอะไร นักแสดงในฉาก ร่วมซีน นักแสดง ร่ ร่ ว ว ม ม ใน ซี ฉาน ก อะก็คือเป็นพี่ๆทีมงานในกอง อืม ก็มีเอ็กซ์ตร้าบ้าง แต่ว่าส่วนใหญ่พี่ๆเขาก็เกณฑ์พี่ๆทีมงานในกองอะทั้งโปรดิวเซอร์ทั้งอะไรทุกคนคือต้องมาเล่นน้ำด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบสนุกอะ มัน หรือ เป็นส่งท้าย ใช่หรือทั้งแม้แต่พี่ฟิลเองที่เป็นผู้กำกับอะก็ต้องลงไปในน้ำกับเราด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบถ่ายทำไปด้วยความสุข แล้วก็ซีนที่ออกมามันก็สวยมากเลยอะภาพมันสวยอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นซีนที่พี่ไฟเริ่มเดินเกม อ่า พาเขาไปเที่ยวครั้งแรก เออ ใช่ก็คิดว่าน่าจะเป็นมูดที่แฟนๆน่าจะรอแล้วว่าจะรักกันกี่โมงอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็มีเขาเรียกว่าก็มีเสิร์ฟมา EP หนึ่งที่ อะไร เป็น นะ ที่เป็นคิสซีน อ๋อ นิดตอนเมา EP 4 ตอนเมา ใช่ ใช่ อืม กลัวแฟนคลับนั่งจิกมือ เมื่อไหร่จะรักกันสักทีอะไรอย่างเงี้ยได้พี่ฟิวเขาก็เลยเสิร์ฟฉากนี้มาอะไรอย่างงี้ใช่ เดี๋ยวว่าหลังจากนี้รักกันแน่แม่จ๋า รักกันแน่หรือเปล่า แต่ว่าถ้าดูตัวอย่าง EP หน้าก็จะเริ่มแล้วเริ่มแล้วใช่ เริ่มใจอ่อนอะไรอย่าง เริ่ม งี้ ใจอ่อนแล้ว เริ่มอุ่นขึ้นแล้วนะคะ พี่ไฟเริ่มเย็นขึ้นแล้ว โอเค คือพอเล่นโปรเจกต์เนี้ยจะเห็นว่าแบบมีดาราที่เขาเป็นรุ่นใหญ่อะเยอะมาก อืม แล้วพี่น้ำหนึ่งอะก็ได้ร่วมงานกับพี่เต๋าสมชาย ใช่ แล้วก็พี่เดือนไปมาด้วย แบบ ใช่ รู้สึกยังไงบ้างเกรงไหม เก่งมาก คือถ้าเอาแค่ภาพลักษณ์เลยนะ ค่ะ ทั้งพี่เต๋าทั้งพี่เดือนอะดูจะเป็นคนที่ดุอะ อืม คืออย่างพี่เต๋าอะเราก็เห็นโอ้โหเป็นคนเอาอะเป็นคนแบบสุดจัดอะ เออ นึกออกปะ ใช่ พี่เต๋าสมชายที่เราเคยได้ยินมาตั้งแต่เด็ก ๆ อะไรเงี้ย แต่พอได้ไปเข้าซีนอะเรารู้สึกเหมือนพี่เต๋าเขามีความเป็นพ่อสูง ด้วยความที่เขาเองก็มีลูกสาวด้วยอะไรเงี้ย ค่ะ แต่ว่าเวลาคุยกันนอกฉากนอกซีนหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะมีความเหมือนเป็นคุณพ่อจริง ๆ เลยอะแบบ อืม ทั้งการที่เขาทำให้เราไม่เกรงด้วย การแนะนำประสบการณ์การทำงานของเขาด้วยหรือแบบ การเล่าอะไรของเขาอะไรเงี้ยมันก็แบบเรารู้สึกว่าเหมือนเราได้คุยกับพ่อจริง อืม ๆมันเลยทำให้เวลาเราได้เข้าซีนด้วยกันอ่ะ มันง่ายมากขึ้นแล้วเขาก็เหมือนส่งให้เราเต็มที่ทุกๆฉากเลยแม้แต่ซีนที่กล้องไม่ได้จับหน้าเขาอะ ค่ะ สมมติเขาจะร้องไห้เนี่ยเขาก็จะร้องไห้ทุกซีน ส่งมาแบบเต็มที่ให้เรามากๆ มันเลยทำให้เราที่เป็นนักแสดงใหม่อ่ะ ได้รับสิ่งนี้จากเขาอะแล้วเรา ใช่ อินได้ง่าย อืม ด้วยอะไรเงี้ยหรือแม้แต่บางครั้งบางคราที่บางซีนเราไม่มา หรือเราแบบเรารู้สึกว่าเราทำได้ไม่ดีเนี่ยเราก็ได้รับกำลังใจจากพี่เต๋าด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็พี่เดือน ค่ะ อันนี้ก็คือเกรงมากๆเหมือนกัน แต่ว่าเขาก็น่ารักกับเรามากๆเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะแบบเราจะได้เจอกันบ่อยเพราะว่าในเรื่องน้องไฟเนี่ยจะสนิทกับป้ามากๆอะไรเงี้ยพี่เดือนก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ทุกซีนอารมณ์อะเราผ่านไปได้เพราะเขาส่งมาเหมือนกันเลยก็อยากจะให้ทุกคนแบบไปรอลุ้นรอติดตามเลยว่าซีนอารมณ์ที่เวลาเราได้อยู่ด้วยกันเราได้เข้าด้วยกันหรือเวลามันมีเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยแบบ
นักแสดงรุ่นใหญ่เขาส่งมาเต็มที่มากๆอยากให้ทุกคนได้ไปดูการแสดงของเขาจริง ๆ เลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ ใช่เพราะว่าสุดท้ายแล้วก็คือตัวของผู้ส่งสารมาให้เราเองก็มีปัจจัยสำคัญเหมือนกัน ใช่ ถ้าสมมติว่าถ้าแบบฝั่งนั้นเขาไม่ถึงเราก็อาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรอย่างเงี้ย ใช่ มันเหมือนเราต้องไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องขอบคุณเขา อืม ที่เป็นส่วนสำคัญ โอเค แล้วผ่านไปครึ่งทางแล้วมาถึง EP ที่ 5 แล้ว เรารู้สึกว่าเราตกหลุมรักน้องกะเพราเนี่ยไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ คิดว่าถ้า EP 5 เนี่ย ประมาณ เริ่มรู้ใจตัวเอง 90 ละ โอ้ EP 90 ใช่ EP 5 EP 6 เนี่ย เริ่มน่าจะประมาณ 90 แล้ว ใช่ แต่ EP 4 นี้น่าจะเป็น EP เมื่อ 5 ใช่ไหม EP 4 นี้จะเพิ่งเริ่มรู้ใจตัวเองแบบจังหวะที่จะยิ้มเขาก็จะยังยิ้มไม่สุดจังหวะที่แบบเฮ้ยเผลอหลุดยิ้มก็ยังยิ้มไม่สุดเพราะเขายังไม่ได้รักแบบ 100% เขายังไม่ได้รู้ใจตัวเองแบบ 100% ขนาดนั้นอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ก็ยากพอสมควรเพราะว่าเหมือนไดนามิกของไฟอ่ะมันเริ่มมาจากติดลบอ่ะ ค่ะ ความรู้สึกต่อกะเพรามันเขาเริ่มมาจากติดลบอะไรเงี้ยการที่ความรู้สึกของตัวละครมันจะค่อยๆไต่ไปเป็นรักอ่ะมันเลยยากในเรื่องของการไต่ไดนามิกสมมติวันนี้เรายังปากแข็งเรายังมีคำพูดแข็งๆใส่เขาอยู่อะจังหวะที่เขารู้สึกอะไรเงี้ยมันจะต้องเป็นการแอบอะจะยิ้มก็ต้องแอบยิ้มจะยิ้มก็ไม่ยิ้มแหละมันเหมือนจังหวะขาจะก้าวเข้าไปอุ้ยแต่ก็ชักขาออกมาถ้าเรารู้สึกจะเสียฟอร์มอะไรเงี้ยใช่หรือว่าอย่าง EP 5 เนี่ยเขาน่าจะเริ่มรู้สึกที่อยากจะก้าวขาเข้าไปรักกระเพราแบบเต็มตัวแล้วแต่พอมันมีเรื่องราวทั้งคำพูดจากโน้ตเองหรือป้าเองอะจังหวะที่จะก้าวขาเข้าไปอีกข้างหนึ่งอะมันเหมือนจะต้องชะงักไว้ใช่มันก็เลยแบบยังเป็นแบบจะก้าวแหละไม่ก้าวแหละอยู่อะไรเงี้ยแต่ความรู้สึกรักณ EP 5 เนี่ยเขาน่าจะ 90 ละเกือบละอีกนิดนึงนะอีกนิดนึงแล้ว EP 4 เนี่ยที่เมาเนี่ยคือจุ๊บจริงหรือว่าเป็นแผนคะเมาจริงแล้วจุ๊บจริงหรือเป็นแผนคะจุ๊บจริงก็จุ๊บกันจริงจุ๊บ CG AI เป็นในส่วนของ AI เป็น AI โปรแกรมไหนอะคะมันดูสมจริงมากเลยอะ ใช้พรีเมียมหรือเปล่าคะมันเนียนแบบนี้เขาเก่งเดี๋ยวหลังไมค์นะคะหนูอยากรู้มากใช่ถ้าในซีนอะคือเมาจริงเพราะว่าถ้าเหมือนถ้าตอนแรกก็เหมือนพี่ฟิวก็มาคุยเหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าถ้ายังไม่ได้เมาอ่ะมันจะต้องอธิบายความรู้สึกในซีนอื่นไงก็เลยตัดให้เป็นเมาจริงให้ไฟเนี่ยเมาจริงแต่ว่ากะเพรายังรู้ตัวอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าพี่ไฟถ้าเขาจะพูดขอโทษเนี่ยเขาไม่น่าจะพูดด้วยความรู้สึกที่เขามีสติครบอะการที่เขาจะกล้าพูดขอโทษหรือกล้าพูดความรู้สึกของเขาออกไปแบบเต็มที่อ่ะถ้าเขามีสติครบถ้วนเขาน่าจะไม่พูดตอนนั้นใช่ถ้าย้อนกลับไป EP 3 ขนาดเขาจะพูดขอโทษอ่ะเขายังพูดตอนที่กะเพราปิดประตูเข้าห้องไปแล้วด้วยซ้ำแล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากะเพรายืนอยู่หน้าประตูเขาก็ค่อยพูดคำขอโทษออกมาใช่เขาจะมีฟอร์มเยอะนิดนึงเยอะนิดนึงไหมนะใช่นะคะก็ไปรอติดตามกันได้นะคะทุกคนวันพรุ่งนี้เนี่ยเป็น EP ที่ 6 แล้วแบบสปอยหน่อยได้ไหมว่าแบบมันเป็นยังไงบ้าง EP ที่ 6 ถ้าจากสปอตที่ทุกคนได้ดูตัวอย่างออกมาก็จะเริ่มแล้วมีข่าวลือว่าเขาเป็นพี่น้องกันเฮ้ยยังไงสิมีข่าวลือว่าเขาเป็นพี่น้องกันและรวมถึงตัวเราเองด้วยก็ไม่มั่นใจว่าเอ้าแล้วถ้าเป็นพี่น้องกันจริงๆอ่ะนอกจากนดจะมาพูดแล้วว่าถ้าคุณไม่จริงจังคุณก็ออกไปซะนี่ดอกแรกกลับมาเจออีพีแล้วป้าพูดอีกว่าป้าจะไม่ทำให้ไฟจะไม่ทำให้ป้าผิดหวังใช่ไหมลูกจะไม่ชอบกะเพราใช่ไหมอะไรเงี้ยอีกดอกหนึ่งละมา EP ที่กำลังจะถึงนี้มาข่าวลือใหม่เขาเป็นพี่น้องกันพี่ไฟก็เริ่มคิดหนักละอะไรครับเนี่ยปัญหาอะไรครับเนี่ยใช่ก็ต้องไปดูว่าจริงๆเหมือนอันนี้จะไม่ได้มีในนิยายไอ้เรื่องที่ข่าวเลยที่เขาเป็นพี่น้องกันทุกคนก็ไปติดตามกันว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงอาจจะจบ EP หน้าเลยหรือเปล่าสรุปเป็นพี่น้องกันอะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะอย่างเช่นCG จุ๊บกันมันก็เกิดขึ้นได้หมดนะคะทุกคนมีอีกเขาเรียกว่าอะไรอีกอย่างหนึ่งที่ในพาร์ทของการแสดงแล้วมีพาร์ทศิลปินนักร้องด้วยมีเพลงของตัวเองด้วย1เพลงแล้วก็เพลงที่ร้องกับพี่เนยด้วย1เพลงแล้วแบบช่วยบอกหน่อยว่าแบบเป็นยังไงบ้างคะก็สำหรับเพลงประกอบซีรีส์ก็ได้ร้องเองด้วยได้โอกาสร้องเองด้วยก็ต้องขอบคุณพี่ผู้จัดมากๆเลยที่แบบให้โอกาสนี้กับเรามาอะไรเงี้ยก็
ดีใจเพราะว่าเราก็เป็นไอดอลกันมาก่อนเนาะ ใช่ การร้องการเต้นมันก็ยังเป็นสิ่งที่เราชอบแล้วก็ อืม รักมากที่สุดในการทำงานในวงการนี้แหละแล้วพอได้มามีเพลงของตัวเองแบบจริง ๆ จังๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกขอบคุณมาก ค่ะ ๆ แล้วเราแบบเหมือนดีใจอะที่เราได้มีเพลงด้วยแล้วก็ได้ถ่ายทอดความรู้สึกของตัวไฟด้วยเสียงของเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าน่าจะทำให้ทุกคนเขาเรียกอะไรดี มีอรรถรสมากขึ้น อืม ในการรับชมซีรีส์แล้วกัน รวมถึงเพลงครูเลย เพลงครูกลับมาพบกันโหตอนที่ได้ฟังครั้งแรกคือมันเพราะมากเลยอะเรารู้สึกว่าแบบมันสละสลวยด้วยทำนองด้วยเม ค่ะ โลดี้ด้วยเนื้อเพลงของมันมากๆอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าก็น่าจะเป็นอีกเพลงหนึ่งที่สามารถเล่าเรื่องราวของซีรีส์ให้ทุกคนได้มีอรรถรสในการรับชมมากขึ้นอีกหนึ่งเพลงด้วยอะไรเงี้ยก็ฝากไปรับชม ได้ค่ะทุกช่องทางสตรีมมิ่งรับฟังได้ทุกช่องทางสตรีมมิ่งแล้วก็สามารถดูเขาเรียกอะไรตัวมิวสิกวิดีโอเนาะใน YouTube เนาะ Star Music ได้ค่ะทุกคนก็จะได้เห็นภาพซีรีส์ที่เขาเอามาแปะๆใน MV แล้วก็ลองไปเดาดูนะว่าซีนนั้นจะเป็นยังไง โอเค บางซีนที่ยังไม่ได้ปล่อยออกมาอาจจะอยู่ในนั้นก็ได้ ใช่ เพราะว่าพี่ชาวเน็ตเนี่ยเป็นนักเดาที่เก่งที่สุดใน3 โลกนะ ถูก สามารถประกอบเรื่องราวได้โดยจากซีนเล็กๆ น้อย คือมาแค่เนี้ย2 วินี่รู้เรื่องราวหมดเลย ๆ รู้หมดเลยว่าเรื่องมันยังไง ถูก จากการตีพิมพ์จากชาวเน็ตนะคะ โอเควันที่ 29 สิงหาคมนี้เขาจะเป็น Final Episode แล้ว ใช่ค่ะ แบบรู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกมันใจหายเพราะเราเดินทางมากับซีรีส์เรื่องนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องนี้ด้วยสิ ค่ะ เราเดินทางมากับโปรเจกต์เนี้ยนานมากตั้งแต่วันที่เราเปิดตัวคือเมื่อเมษายนปีที่แล้วอะเราก็เริ่มทำงานกันมาเริ่มเวิร์กกันมาเริ่มเปิดกล้องช่วงกันยาของเรื่องแรกที่เราได้ไปร่วมก็คือเรื่องลมที่เราได้ไปถ่ายอะไรเงี้ยก็ตั้งแต่กันยาไม่ใช่กรกฎาคมกันยาปีที่แล้วประมาณ ค่ะ แล้วเราก็อยู่กับพี่ๆในกองมากันนานมาก อืม ๆ รวมถึงได้อยู่เจอเพื่อนๆนักแสดงคนอื่นๆอย่างเงี้ย นอกจากเวลาเราจะเจอกันในคอนเสิร์ตในแฟนมีตหรือว่าในการถ่ายซีรีส์แล้วเรายังแบบได้เจอกันตามงาน ค่ะ ในการแบบคอนเสิร์ตฟรี อ่า พวกเราก็ไปกัน ใช่ คอนเสิร์ตเบกกี้หรือว่าแม้แต่ อืม พี่อิงฟ้าเปิดคาเฟ่เนี่ย ค่ะ เราก็ไปกันคือเราก็เจอกันในทั้งแบบในการทำงานแล้วก็ในพาร์ทของการใช้ชีวิตปกติอะไรเงี้ยเราเหมือนมีกันและกันในชีวิตมาค่อนข้างนานมันเลยมีความรู้สึกหลาย ๆ อย่างคือใจหาย จากที่เรานั่งดูซีรีส์เรื่องแรกก็คือเรื่องพี่ดินอะเมื่อมกราปีนี้ใช่ไหมคะแล้วเราก็อยู่กับซีรีส์โปรเจกต์เนี้ยมากันทุกเสาร์อะไรเงี้ยถ้าใครที่แบบได้ติดตามแล้วก็ได้ดูทุกๆบ้านอะมันก็จะเหมือนเป็นการผูกพันกับตัวละครเนาะ ค่ะ แบบเติบโตเหมือนเราได้เติบโตมาด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็พอวันนี้มันจะบ้านวาทินวันนี้จะถูกปิดลงแล้วอะไรเงี้ยก็เลยใจหายนิดหน่อยใช่ แต่ว่าก็หวังว่ามันก็จะเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่จะสร้างความสุขให้กับทุกคนตลอดระยะเวลาที่เกิดขึ้นมารวมถึงเรื่องโซ่และอาคานีด้วยอะไรเงี้ยมันก็นอกจากว่าทั้งเราและแฟนๆจะได้แบบว่าได้มาดูซีรีส์ร่วมกันด้วยก็เป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นซีรีส์ที่เราทำให้เราได้รู้จักกับคนอีกเยอะที่เขาเข้ามาใหม่ๆอะไรเงี้ยเป็นแบบทำให้เราได้รู้จักกับคนที่น่ารักเยอะมากๆทั้งแบบเพื่อนบ้านแฟนคลับของพี่ๆคนอื่นที่ทำให้เราแบบได้มารู้จักกันได้มาเทรนด้วยกันอะแบบสมมติเวลาบางทีเทรนซีรีส์ทุกวันเสาร์อะไรเงี้ยแล้วเราแบบบรรยากาศใน Twitter เขาไม่ได้เรียก Twitter แล้วเดี๋ยวนี้ X ใช่บรรยากาศใน X มันอบอุ่นมากอะ ค่ะ แบบทั้งแฟนคลับเราเองด้วยรวมถึงแฟนคลับพี่ๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมปิดบ้านปิดนิยายเรื่องนี้แล้วก็ส่งตัวละครกลับคืนสู่นิยายกันแบบสุดท้ายแล้วจริงๆเลยก็อยากให้ทุกคนมาเพราะว่าตลอดสมมติว่าจบซีรีส์เรื่องดินเราก็ยังจะได้เห็นพวกเราในซีรีส์ ค่ะ เรื่องอื่นๆอยู่ อืม ใช่ไหมคะแต่พอถ้าเกิดเรื่องไฟจบลงมันไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนมาร่วมส่งตัวละครทุกตัวเลยไม่ใช่แค่พวก ค่ะ เราในโซ่และอาคานีแต่ทั้งแบบพี่ๆทุกบ้านอะไรเงี้ยกับคืนสู่นิยายมาร่วมปิดหนังสือเล่มนี้ด้วยกันอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนมากันเยอะๆแล้วก็ใครที่แบบว่าเฮ้ยจะรักกันกี่โมงไฟกับกะเพราอะไรเงี้ยก็ EP 8เนี่ยรักกันแน่แหละเพราะว่า EP สุดท้ายแล้ว มันจบแล้ว มันต้องรักแล้วนะ มันต้องรักแล้วล่ะ เออ ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมเสพบรรยากาศเก็บ อืม ความทรงจำกันเยอะๆใช่เพราะว่าทุกคนตอนที่เราถ่ายทำมันก็จะมีภาพเนาะภาพนิ่ง ที่เขาเอามาเขาเรียกอะไรสปอยใน X อยู่อะไรเงี้ยก็ทุกคนก็จะได้เห็นเป็นแบบฉบับภาพเคลื่อนไหวแล้ว ค่ะ ซีนแต่งงานอะไรเงี้ย อุ๊ยมีแต่งงานด้วย ไม่มี เอ้ย แห่ขันหมากกันแห่ขันหมากกันเล่น โอเค ถือต้นอ้อยเฉย ๆ ๆ โอเค อยากเต้นกองยาว อ่า อยากเต้นรถแห่ โอ ฉ เค ยๆ โอเค เล่นๆนะ เล่น โอเคค่ะมีอีกหนึ่งคำถามที่
อยากจะถามพี่น้ำหนึ่งละกันในถ้าพูดถึง10 ปีข้างหน้าของพี่ไฟเนี่ยอยากบอกอะไรพี่ไฟในตอนนี้ไหม พี่ไฟเหรอคะ ใช่ ในตัวละครของพี่ไฟ อีก10 ปีข้างหน้าคิดว่า เขาก็คงจะบอกว่า ขอบคุณที่ยอมรับความรู้สึกตัวเอง แล้วก็นำพาตัวเองไปรู้สึก แล้วก็ไปรักไปเจอกับคนที่ดีที่เหมาะสมกับตัวเอง แล้วก็ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่มันมีเหตุและผลอยู่เสมอ ใช่ ก็ขอให้ใช้ชีวิตอย่างดี หวังว่าจะมีบั้นปลายชีวิตที่ดี แล้วมีความสุขกับคนรักเนาะถ้าในนิยายก็คือเขาน่าจะมีลูกด้วยมั้งหรืออะไร ก็แบบหวังว่าตอนนี้เขาน่าจะมีความสุขอยู่กับครอบครัวของเขายิ้มอะไรอ่ะ ยิ้มอะไรอ่ะ ไม่ที่กำลังอยู่ว่าไหนบอกมีลูกก็เลยบอกว่าสนใจน้องกระเพาะไปมีลูกไหม อ๋อเป็นลูก น้องกระเพาะ ได้แล้วเป็นทายาทเนาะทายาท โอเคค่ะ ทายาทเศรษฐีมือใต้นั่นแหละ ต่อเลยค่ะ นั่นแหละก็หวังว่าเขาจะมีความสุขดีในบ้าน ค่ะ ปลายชีวิตของเขา แล้วก็ผ่านทุกเรื่องราวไปได้เหมือนที่เขาเคยผ่านมา ค่ะ รวมถึงก็น่าจะเขาเรียกอะไรดีอะทั้งความสัมพันธ์กับพ่อ ทั้งความสัมพันธ์กับป้า ก็คิดว่าทุกๆอย่างน่าจะดีขึ้น ใช่ โอเคค่ะ งั้นฝากให้พี่ไฟเนี่ยช่วยเชิญชวนแฟนๆ มาเอพิโซดสุดท้ายกันนะคะ วันที่ 29 สิงหาคมหน่อยค่ะ ค่ะก็นะมาเจอกันได้นะคะวันที่ 29 สิงหาคมนี้นะคะ มาร่วมกันส่งพวกเรากลับสู่นิยายกันนะคะ หวังว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาซีรีส์เรื่องโซระอาคานีรวมถึงแบบทุกๆเรื่องในโปรเจกต์ Four Element จะสร้างความสุขให้กับทุกคนไม่มากก็น้อย วันนี้ก็เป็นอีก1 วันเนาะวันที่ 29 สิงหาคมนี้ที่เราจะมาเก็บความทรงจำละกันเนาะกับซีรีส์เรื่องนี้เป็นครั้งสุดท้าย ที่เราจะได้มาร่วมดูEP สุดท้ายร่วมกัน แล้วก็มาส่งตัวละครร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ มากันเยอะๆนะคะ สนุกแน่นอน แล้วก็จะได้เจอกับพี่ๆน้องๆในซีน ต้องสามบ้านเลยไหมคะ ใช่ งานแต่งนี้มากันครบแน่นอน งานแต่งซีนงานแต่งนี้มากันครบแน่นอนค่ะ ใช่ ก็ฝากมาให้กำลังใจพวกเรากันเยอะๆด้วยนะคะ ถ้าใครว่างก็อยากเจอทุกคนมากๆ อยากเห็นเขาเรียกอะไร react ของทุกคน ในวันปิดกล้อง ในวันไม่ใช่วันปิดกล้อง ปิดไปแล้ว วันไฟนอล วันไฟนอลใช่ก็อยากเห็นแบบ react ทุกคนเนาะไม่ว่าจะซีนไหนก็ตามแต่ก็อยากจะเห็น react ทุกคน ร่วมกัน เป็นลิงร่วมกันนะคะทุกคน เป็นสักขีพยาน เป็น นะ สักขีพยานร่วมกันนะคะ ใช่ ใช่ มีคอน อ๋อใช่จะมีคอนเสิร์ตปิดบ้านด้วย 12 กันยายนนี้ ค่ะ จะเป็นคอนเสิร์ตปิดบ้าน 4E เลย ก็คือพวกเราทุกคนทั้ง4 บ้านเนาะก็ ค่ะ จะมาร่วมกันอยู่ในคอนเสิร์ตนี้ อืม รับรองได้เลยว่าสนุกแน่นอน เพราะว่าเราก็ได้มีการเขาเรียกอะไรเวิร์กกันไปบ้างแล้วทั้งเพลง หรือว่าเร็วๆนี้ก็จะเริ่มซ้อมกันแล้วค่ะ จะเริ่มซ้อมเต้นซ้อมอะไรกันแล้ว ยังไงก็บอกเลยว่าครบรถแน่นอน ใครที่เคยมาตอนคอนเสิร์ตเปิดบ้านอะคอนเสิร์ตปิดบ้านคือสนุกกว่าเดิมขึ้นไปอีก ใช่ก็สามารถกดบัตรกันได้แล้วนะคะ ทั้งของ Final EP บ้านไฟเนาะบ้าน ค่ะ โซลาคานีแล้วก็คอนเสิร์ตปิดบ้านก็สามารถกดบัตรได้แล้วก็มาเจอกันเยอะๆค่ะ โอเคค่ะ วันที่ 29 สิงหาคมนี้นะคะ เราจะดันเทรนนะคะ ให้โซระอาคานีเนี่ยเป็นเทรนอันดับ 1 ไปเลยนะคะ ทุกคนยังไงก็ฝากให้ทุกคนซัพพอร์ตโซระอาคานีแล้วก็รวมถึง Four Element ด้วยนะคะ ยังไงก็วันนี้ขอบคุณพี่น้ำหนึ่งมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่มาให้สัมภาษณ์ในวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวให้พี่น้ำหนึ่งบ๊ายบายกล้องกับแฟนๆหน่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ มาเจอกัน ขอบคุณนะคะ เยอะๆนะคะ 29 สิงหาคมนี้กดบัตรได้แล้ว